กลิ่นนำคุณตาลาจากโลกนี้ไปในปีพ.ศ. 2524ตอนนั้นคุณยายได้สั่งไว้ให้เตรียมหลุมฝังศพของตัวเองไว้คู่กับคุณตาหากวันนั้นมาถึงคุณยายจะได้มาอยู่เคียงข้างกับคุณตาตลอดไปชั่วนิรันดร์ในคืนวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2563เวลา 9 นาฬิกาตรงซึ่งตรงกับวันเชงเม้งของจีนคุณแม่โทรมาแจ้งว่าคุณยายได้ลาจากโลกนี้ไปอย่างสงบสุขในวัย 95 ปีพวกเราได้ตรวจเช็คระเบียบพรก.ฉุกเฉินและเห็นว่ามีข้อยกเว้นในกรณีที่จำเป็นต้องเดินทางในยามวิกาลทุกคนจึงได้จัดเตรียมกระเป๋าออกเดินทางจากสมุทรปราการในเวลา 21 นาฬิกามุ่งหน้าสู่เชียงใหม่โดยด่วนระหว่างทางผ่านอำเภอเชียงดาวยังมีไฟป่าลุกไหม้เป็นหย่อมๆของป่าไม้สองข้างทางในที่สุดพวกเราก็มาถึงที่หมายทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกวัดอุณหภูมิร่างกายของทุกคนและลงบันทึกกับเจ้าหน้าที่อนามัยไว้ภาพแรกที่เห็นเมื่อเดินเข้าบ้านคือร่างอันไร้วิญญาณของคุณยายที่คลุมด้วยผ้ายันสีเหลืองและมีมีดเล่มใหญ่วางทับบนร่างเวลา 8:58 นาทีคุณหมอฉีดน้ำยาฟอร์มาลินรักษาสภาพศพหีบศพใบนี้คุณยายเป็นคนเลือกเองแกจัดเตรียมไว้และเก็บไว้ที่บ้านมา 20 กว่าปีแล้วเวลา 9 นาฬิกาให้ลูกๆหลานๆเป่าลูกตุ้มเงิน 3 ครั้งพร้อมกล่าวว่าคุณแม่คุณยายพวกเรามาทำคานบ้านให้แล้วจากนั้นก็ตอกลูกตุ้มลงบนฝาครอบหีบศพโดยลูกตุ้มของลูกชายลูกสาวให้ตอกตรงกลางเส้นหลานชายหลานเขยตอกลงบนเส้นขวามือหลานสาวหลานสะใภ้ตอกลงบนเส้นซ้ายมือ报3T，帮你商量。好呗，弄。你弄嘛，好。哎，我帮你商量啊。放过来。来让。这个是什么？第二个，有啥破了？好，我帮你商量了，就说交通工具。他帮你商量。姨妈，我来帮你商量。这个妈帮商量就这。เมื่อตอกลูกตุ้มเงินเสร็จก็ได้ย้ายฝาหีบศพเข้ามาไว้ในบ้านเวลา 9:36 นาทีทำความสะอาดภายในของหีบศพและจัดปูใบชาให้ทั่วตามด้วยชั้นที่ 2ให้ลูกหลานมาปูกระดาษเงินให้เต็มเวลา 9:40 นาทีย้ายหีบศพเข้าบ้านจัดวางให้เรียบร้อยโดยหันหัวหีบศพไว้ข้างหน้า好吧，那边再请这个。那边再请这个。我妈不想考，孩子不要考。ปูด้วยผ้าขาวลายดอกบัวหมอนหนุนทั้งหัวและท้าย
เวลา 9:44 นาที เตรียมย้ายศพเข้าไปในหีบ เก็บใบมีดไว้ด้านล่างหีบศพหุ้มด้วยผ้าห่ม ด้านในให้ยัดกระดาษเงินให้ทั่วและเต็มหีบศพ 拿个签子拿过来，签子。裙子，这个拿对了吗？裙子我裙子，这个裙子，那他打上。等一下，这个得签。这个改好像改出来了吗？真的，他们真的要真的是，裙子不够吗？芹菜不够的话，那行就好，行就好。就是选择的相对来讲。这个拿到香本子，有够了。猪还香的呢。刚才你把不熟，烧水了一个。在哪呀？杨斌哥。 หลังจากนั้นให้จัดเตรียมของใช้ส่วนตัวที่ปราศจากเหล็กของผู้เสียชีวิต ที่เขาชื่นชอบตอนมีชีวิตอยู่ เช่น เสื้อผ้า กางเกง รองเท้า ไล่วางเรียงจากบนลงล่างตามลำดับ 衣裳不是说他用那个铁锹剪丢啊？不用，铁牛不是全部剪丢了啊？哎，那是不是把这铁的牛不是那个铁的塑料胶的？那是塑胶而已。来，来，上面个。裤子馒头下，裤子按头下，衣裳都不两个手心了。然后衣裳馒头上，裤子现在就是两个按着那个上。孩子袜子裤子一起按头下。衣裳手套是拿来的，这个给股按过来了嘛。可以，衣服都可以收过来吗？资料拿去吗？ 留个蛋过来。พอจัดวางเสร็จให้ปิดฝาครอบหีบศพ คลุมด้วยผ้าห่มสีแดง เวลา 19 นาฬิกา เชิญพระสวดอภิธรรม สาวกสังโฆสังฆังนามามิ พอเสร็จพิธีสวดอภิธรรมศพ ให้ลูกหลานนอนเฝ้าศพ คอยเติมน้ำมันในตะเกียงให้สว่างไสวตลอดทั้งคืน